สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงนะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับไกด์เกม Ragnarok Mobile M Eternal Love หรือ ROM กันอีกครั้งนะครับยังคงเป็นซีรีส์ไกด์เกมแบบเจาะลึก Fundamental Series ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องค่าฮิตกันครับเราจะมาทำการวิเคราะห์ทดสอบกันแบบเชิงลึกเลยว่าค่าฮิตเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนอัพกันยังไงเพื่อให้เพื่อนๆสามารถบิวตัวละครกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น PVP เช่น6 6 12 12 Guild War หรือการเล่นลงดัน PVE กันครับผมแน่นอนครับว่าเพื่อนๆหลายๆท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเราเป็นตัวละครสายกายภาพใช้สกิลหรือโจมตีปกติเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ค่าความแม่นยำในการโจมตีให้โดนครับค่านั้นคือค่าฮิตครับแต่ไอ้ค่านี้มันมีข้อสงสัยกันมากมายไม่ว่าจะเป็นฮิตคิดมาจากอะไรบ้างต้องมีค่าฮิตเท่าไหร่กันแน่ทำไมใช้สกิลบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนแล้วเขาบอกกันว่าสกิลแต่ละอันมีค่าฮิตแถมไม่เท่ากันมันคืออะไรแล้วทำไมบางคนดันค่าฮิตได้สูงจังเราหาค่าฮิตจากไหนตีมอนตีคนใช้ฮิตต่างกันไหมแล้วใน66กับในวอร์ต้องใช้เท่าไหร่จริงๆมันเยอะแยะไปหมดเลยครับกับความสับสนเรื่องค่าฮิตนี้และปัญหาต่างๆมากมายเหล่านี้แหละครับก็เป็นที่มาของไกด์เกมแบบเจาะลึกคลิปนี้ค่าฮิตความแม่นยำและฮิตเรทหรืออัตราการโจมตีนั่นเองครับเราจะมาทำความเข้าใจเลยว่าค่าฮิตคืออะไรจำเป็นยังไงจำเป็นสำหรับทุกอาชีพไหมแบบละเอียดกันเลยครับในไกด์นี้นะครับจะกล่าวถึงค่าฮิตในหลากหลายมุมมองและรอบด้านครับเราเริ่มตั้งแต่ค่าฮิตคืออะไรวิธีการคิดค่าฮิตมาจากไหนได้บ้างเพื่อให้เพื่อนๆได้วางแผนดันค่าฮิตกันครับแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับคลิปนี้เน้นค่าฮิตครับไม่ได้อธิบายเชิงลึกค่าฟรีหรือค่าหลบหลีกครับต่อมาเราจะมาดูกันว่าถ้าเรามีค่าฮิตแล้วมันเอาไปทำงานอย่างไรให้เราสามารถโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามครับสูตรการคำนวณการโจมตีโดนที่เรียกว่าฮิตเรทมันคิดกันยังไงอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับค่าเจ้าปัญหาเลยคือสกิลฮิตครับไอ้ค่านี้คือฮิตเฉพาะตัวของแต่ละสกิลมันไม่เท่ากันนะครับเรียกอีกอย่างว่าฮิตมัลติพลายเออร์คือตัวคูณเพิ่มฮิตแต่ละสกิลครับเราจะมาทำความเข้าใจกันว่าสกิลฮิตคืออะไรและแต่ละอาชีพแต่ละท่าที่ใช้ในการเล่นจริงๆมีการคิดค่าสกิลฮิตเท่าไหร่กันแน่แชมป์จะทำการทดสอบอาชีพหลักๆให้ครบจบในคลิปเดียวเลยครับพอเรารู้ว่าค่าฮิตมันสำคัญเนี่ยเราต้องมาดันให้สูงๆแน่ๆนะครับแต่เราจะหาค่าฮิตจากไหนได้บ้างอะไรหาแล้วคุ้มไม่คุ้มแชมป์จะมาขอแนะนำวิธีเทคนิคการดันค่าฮิตกันครับว่าเราดันค่าฮิตจากไหนได้บ้างต่อมาเราจะมาดูกันว่าถ้าเราต้องเอาค่าฮิตไปบิวตัวละครสายดาเมจกายภาพที่ใช้สกิลเนี่ยเราจะบิวกันอย่างไรค่าฮิตที่ต้องการในการเล่นโหมดต่างๆคือเท่าไหร่และอีกที่สำคัญเลยนะครับถ้าพูดถึงลีลิกไม่สนค่าหลบหลีกหรือ Golden Spirit Boat เลือกใช้งานสลับกับลีลิกอื่นอย่างไรบ้างเทคนิคการดันค่าฮิตจากไอเทมต่างๆอันไหนคุ้มไม่คุ้มแล้วเราจะมาดูกันว่าค่าฮิตในแต่ละอาชีพควรเป็นเท่าไหร่ครับสุดท้ายครับเราจะมาสรุปเป็นประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับค่าฮิตครับว่าถ้าเอาไปใช้จริงมีประเด็นอะไรบ้างที่เพื่อนๆควรคำนึงถึงครับก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ ROM Handbook เช่นเดิมนะครับที่ในเว็บนี้มีการแชร์ฟอร์มูล่าจากเกมครับทำให้แชมป์ไปเอาโค้ดมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆในปาร์ตี้ D6 นะครับและเพื่อนๆในกิลอินเซนเพื่อนๆในตี้66ของผมนะครับที่ออกไอเดียและสนับสนุนในการทำคลิปมาตลอดครับและที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมและติดตามช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงของแชมป์มาโดยตลอดครับขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าแชมป์ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับไม่ได้มีแบ็กกราวด์ด้านการทำงานเขียนโปรแกรมครับเป็นพนักงานเงินเดือนปกติที่ชอบเล่นเกมครับผมดังนั้นหากข้อมูลในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนื้อหาแชมป์จะขออนุญาตโฟกัสไปที่เนื้อหาในการบิวตัวละครสเตตัสและของสวมใส่สำหรับการ PVP เช่น66หรือ Guild War เป็นหลักเช่นเดิมนะครับเพราะเป็นคอนเทนต์ที่แชมป์และเพื่อนๆน่าจะสนใจกันอีกทั้งมันน่าจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของเกมที่สนุกที่สุดแล้วครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันแชมป์รบกวนขอเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube และเป็นกำลังใจให้แชมป์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับในส่วนแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่การทำความรู้จักกับค่าฮิตและค่าฟรีกันก่อนครับค่าฮิตคือค่าแม่นยำของตัวละครที่เวลาเราโจมตีจะทำให้เราสามารถโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับค่านี้ดูได้จากหน้าสเตตัสตัวละครตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นค่าฮิตของตัวละครเราเองครับโดยค่าฮิตนี้จะใช้คำนวณกับการโจมตีทางกายภาพนะครับการโจมตีเวทจะไม่ใช้ค่าฮิตเข้ามาเกี่ยวข้องครับส่วนค่าฟรีคือค่าหลบหลีกการโจมตีกายภาพครับเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกับค่าฮิตเอาไว้ใช้เวลาจะหลบหลีกการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามครับ
ส่วนค่าฮิตคิดกันอย่างไรก็ต้องมาดูที่โค้ดหรือฟอร์มูลาของเกมกันก่อนครับขอบคุณ LM Handbook เช่นเดิมนะครับที่เป็นซอสของข้อมูลที่เอามาประกอบการทำคลิปในวันนี้ครับซึ่งพอดูแล้วเพื่อนๆอาจจะงงแชมป์ขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับว่าฮิตคิดยังไงค่าฮิตมาจาก3ส่วนครับส่วนแรกคือเลเวลตัวละครของเราบวกกับค่าเด็กครับส่วนที่2คือค่าฮิตจากแหล่งอื่นๆเช่นจากออฟแมวจากอุปกรณ์สวมใส่จากการ์ดจากไอเทมที่เราฝากไว้ในสมุดเป็นต้นครับและเอามาคูณกับส่วนที่3คือ1บวกเปอร์เซ็นต์ฮิตซึ่งส่วนนี้ณแพทปัจจุบันยังไม่มีอุปกรณ์สวมใส่หรือการ์ดไหนให้ค่าฮิตเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ส่วนที่3จึงตัดไปได้เลยดังนั้นในการหาค่าฮิตจึงโฟกัสไปที่2ส่วนครับคือการอัพค่าเด็กและหาค่าฮิตจากแหล่งอื่นครับพอเราเข้าใจค่าฮิตแล้วนะครับต่อไปก็คืออัตราการโจมตีโดนครับหรือฮิตเรทนั่นเองครับอันนี้คือโค้ดของฮิตเรทนะครับเป็นโค้ดที่ค่อนข้างอ่านได้ง่ายเลยโดยที่อัตราการโจมตีเราจะมีแคปนัมเบอร์ครับคืออัตราการโจมตีโดนสูงสุดคือ 100% และอัตราการโจมตีต่ำสุดคือ 5% ครับแปลง่ายๆเลยว่าฮิตเรท 100% คือเราโจมตี100ครั้งการโจมตีจะโดนทั้ง100ครั้งครับฮิตเรท 70% คือเราโจมตี100ครั้งจะมีโอกาสโดน70ครั้งครับอีก30ครั้งอาจจะไม่โดนและถ้าฮิตเรท 5% หมายความว่าเมื่อเราโจมตี100ครั้งจะมีโอกาสโดนแค่5ครั้งครับซึ่งถ้าฝ่ายตรงข้ามติดสถานะพวกสตันหลับฟีดหรือหินนะครับเราจะโจมตีโดน 100% แน่ๆครับที่สำคัญครับต่อให้อัตราค่าฮิตของเพื่อนๆไม่มีเลยหรือไม่พอต่อการโจมตีโดนก็ยังมีโอกาสโจมตีโดนอยู่นะครับแต่คือ 5% เช่นตามคลิปนี้ครับยิงรัวๆไป20ทีอาจจะโดนสัก 1-2 ทีครับเพราะอัตราการโจมตีโดนต่ำสุดคือ 5% แปลว่าไม่มีทางที่ฝ่ายตรงข้ามจะหลบการโจมตีทางกายภาพของเราได้สมบูรณ์แบบครับผมมาดูสูตรการคิดฮิตเรทกันครับแชมป์ขออนุญาตปรับโค้ดให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอัตราการโจมตีโดนประกอบไปด้วย3ส่วนครับคือ 1. ค่าฮิตที่เราหาได้จากสูตรเมื่อกี้ครับคือเลเวลบวกเด็กบวกฮิตของเราเอามาบวกกับ80ครับตัวเลข80เหมือนเป็นโบนัสจากเกมครับผมส่วนที่2คือสกิลฮิตครับเหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์โบนัสของสกิลแต่ละท่าที่จะให้ค่านี้ไม่เหมือนกันเป็นตัวคูณที่ทำให้การโจมตีด้วยท่าต่างๆจะมีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นน้อยแตกต่างกันไปครับเช่นการโจมตีปกติไม่มีโบนัสครับแต่การใช้ท่า Calamity ของ Thanatos เนี่ยจะมีโบนัสคือมีสกิลฮิตเท่ากับ1แปลว่าค่าฮิตแทบจะเป็น2เท่าเลยครับเมื่อเราใช้สกิลนี้ซึ่งสกิลฮิตนี้ฉันจะทำการทดสอบและนำเสนอในส่วนต่อไปนะครับในส่วนที่3ครับคือเอาค่าฮิตทั้งหมดที่เราคำนวณได้เนี่ยมาหักลบกับค่าฟรีหรือค่าหลบหลีกของฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีเรานั่นเองครับอย่างไรก็ตามคลิปนี้ฉันจะเน้นไปที่ค่าฮิตนะครับไม่ได้โฟกัสที่ค่าฟรีครับเราลองมาดูตัวอย่างกันครับถ้าเพื่อนๆมีฮิต500เจอฟรี 1,000 เอา500ไปบวก80ลบด้วย 1,000 จะเท่ากับติดลบ420ครับอัตราการโจมตีของเราคือ 5% ครับอย่างที่บอกไปไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าฮิตจะโจมตีได้ต่ำสุดคือ 5% ไม่มีทางที่ฝ่ายตรงข้ามจะหลบหลีกได้ 100% ครับแต่ฮิตจะดันขึ้นไปสูงสุดได้ถึง 100% เลยครับดูตัวอย่างถัดไปนะครับถ้าฮิตเรามี800ศัตรูยังฟรี 1,000 เท่าเดิม800บวก80เอาไปลบ 1,000 ก็จะติดลบ120ครับเท่ากับ 5% เช่นเดิมครับถ้าเรามีฮิต1,000ศัตรูมีฟรี 1,000 เอา 1,000 ไปบวก80ลบ 1,000 จะเท่ากับ80ครับแปลว่าอัตราการโจมตีโดนของเราจะเท่ากับ 80% ครับและถ้าฮิตเรามี 1,020 ศัตรูมีฟรี 1,000 จะเห็นว่า 1,020 บวก 80 เอาไปลบ 1,000 จะเท่ากับ 100 ครับแปลว่าเราจะมีโอกาสโจมตีโดน 100% แต่ถ้าเราดันฮิตไปสูงมากๆเลยอย่างเช่นฮิต 1,100 เจอฟรี 1,000 จะเห็นว่าพอบวกลบกันแล้วเนี่ยจะทำให้อัตราการโจมตีโดนคือ 180 แต่มันติดแคปที่ 100 ครับแปลว่าดันฮิตเกินฟรีฝ่ายตรงข้ามที่มันพอดี 100% ดันเกินไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็ยังคงมีการโจมตีโดนที่ 100% เท่าเดิมครับอีกประเด็นที่สำคัญนะครับคือการโจมตีปกติ Auto Attack หรือ AA นั้นก็ใช้ค่าฮิตในการคำนวณนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพที่โจมตีเป็น AA และใช้ค่า Critical เช่น Night Crit เฟนลิลสามารถโจมตีติด Critical เมื่อไหร่ก็จะโจมตีโดน 100% โดยไม่สนค่าฮิตนะครับซึ่งการคำนวณอัตราการโจมตีโดนในคลิปนี้จะหมายถึงดาเมจทางกายภาพเท่านั้นนะครับในส่วนของดาเมจเวทมนต์จะมีอัตราการโจมตีโดนที่ 100% ครับและจะหักลบไปจากค่าการหลบหลีกเวทมนต์ที่ได้จากการ์ดหรือไอเทมบางอย่างเช่นการ์ดสปาชายดาวครับใส่ส่วนอาวุธจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกเวทมนต์ที่ 5% การ์ดเต่าฮีเตอร์ใส่ประดับ
ทำให้เรามีโอกาสหลบหลีกเวท 3%ส่วนหลังที่ชื่อว่า Baphomet Junior Summer ทำให้เรามีโอกาสหลบหลีกเวทได้ 20% ครับแต่อย่างไรก็ตามการหลบหลีกเวทไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับเรามาดูส่วนสำคัญส่วนต่อไปกันครับคือ Skill Hit ครับค่า Skill Hit นั้นหมายถึงเวลาเราคิดอัตราการโจมตีโดนนั้นจะมีตัวคูณพิเศษในแต่ละสกิลแตกต่างกันไปครับซึ่งเหมือนโบนัสที่ทำให้เพิ่มโอกาสในการโจมตีโดนครับสกิลฮิตนี้เป็นเหมือนตัวคูณพิเศษที่เรียกว่า Hit Multiplier ลองมาดูตารางกันนะครับถ้าเราตั้งต้นที่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีฟรีหรือค่าหลบหลีกที่ 1,000 ค่าฮิตที่เพื่อนๆจำเป็นต้องมีเพื่อหักลบค่าฟรีฝ่ายตรงข้ามและทำให้ฮิตเรทหรืออัตราการโจมตีโดน 100% คือโจมตีโดนทุกดอกต้องเท่ากับ 1,020 ฮิตครับแต่ถ้าสกิลที่เพื่อนๆโจมตีมีสกิลฮิตที่ 0.25 จะเหมือนกับว่าค่าฮิตนั้นเพิ่มขึ้นเลย 25% ทำให้ค่าฮิตที่เพื่อนๆต้องมีจากการที่ต้องการ 1,020 จะลดลงเหลือเพียง 816 เท่านั้นครับและถ้าสกิลนั้นมีสกิลฮิตที่ 0.5 ค่าฮิตที่จำเป็นที่จะทำให้เราสามารถโจมตีโดน 100% จะเหลือเพียง 680 ครับและถ้าสกิลที่มีสกิลฮิต1เช่นท่าโจมตีของทันทอสดังที่กล่าวไปแล้วนะครับจะเห็นว่าค่าฮิตที่ต้องการให้โจมตีโดน 100% จะเหลือแค่ 510 คือหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับและบางสกิลมีสกิลฮิตสูงถึง 1.25 ค่าฮิตที่จำเป็นสำหรับการโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่ฟรีสูงถึง 1,000 ให้โดน 100% จะเหลือเพียง 453 เท่านั้นครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าค่าสกิลฮิตสำคัญต่อการบิวตัวละครเนื่องจากแต่ละอาชีพแต่ละสกิลมีค่าสกิลฮิตที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับและวันนี้เราจะมาเจาะลึกค่าสกิลฮิตของอาชีพสายกายภาพยอดนิยมกันครับผมจะเทสด้วยตัวละครอาชีพโลกครับที่ค่าฟรีที่ 1,000 ค่อยๆปรับฮิตตัวละครที่โจมตีโดยปรับเพิ่มขึ้นลดลงทีละนิดทีละหน่อยครับเพื่อดูว่าโจมตีโดนแน่ๆมีค่าฮิตที่เท่าไหร่แล้วมาคำนวณเปรียบเทียบบัญญัติยางกลับไปง่ายๆตามสูตรฮิตเรทครับโดยใช้ ChatGPT ช่วยคิดนะครับตั้งเป็นสมการฮิตเรทตามสูตรนี้ครับแล้วหาค่าสกิลของแต่ละท่าว่ามีฮิตเรทเท่าไหร่เอาละครับเรามาดูกันไปทีละอาชีพกันเลยครับเริ่มที่อาชีพแรกครับอาชีพทออาชีพยอดนิยมสำหรับการเล่น 6-6 ในตำแหน่งดาเมจกายภาพหรือในกิลวอลก็มีเพื่อนๆเล่นกันไม่น้อยเช่นกันครับอาชีพทอเป็นอาชีพที่มีท่าการโจมตีหลักอยู่4ท่าแรกทอ Arrival ครับเป็นสกิลที่ออกเองโดยอัตโนมัติเมื่อเพื่อนๆ channeling สกิลท่าอื่นจะมีค้อนออกไปโจมตีเป็นคอสกิลของทอครับท่านี้มีสกิลฮิตเท่ากับ1เลยนะครับคือค่าฮิตเพื่อนเนี่ยมีเท่าไหร่ท่านี้เพิ่มขึ้นไปอีก 100% เลยหมายความว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมีฟรี 1,000 เพื่อนๆมีฮิตแค่500ค้อนเกาะไปโดนหัวฝ่ายตรงข้ามแล้วครับต่อมาในส่วนของท่า Rolling Thunder คือท่าโจมตีหลักครับที่เป็นการยิงสายฟ้าออกไป channeling รัวๆและท่า Anta Lightning ที่ทอจะทำการขว้างค้อนออกไปโจมตีเป็น AOE นั้น2ท่านี้ไม่มีสกิลฮิตนะครับหมายความว่าเพื่อนๆต้องใช้ค่าฮิตของเพื่อนๆที่พอๆกับค่าฟรีฝ่ายตรงข้ามถึงจะโจมตีโดนและท่าสุดท้ายครับท่า Trial of Storm หรือท่าฟ้าผ่าหมู่ที่โจมตีตัวละครที่มุดอยู่ได้และทำให้การมุดโผล่อีกทั้งฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถมุดใหม่ได้ในระยะเวลาหนึ่งท่านี้มีสกิลฮิตอยู่ที่ 0.5 ครับคือได้โบนัสฮิตไปเลย 50% ในส่วนของท่า Lightning Clink หรือท่า Black Hole ที่ดูดฝ่ายตรงข้ามมากองรวมกันนั้นท่านี้ไม่มีดาเมจนะครับยังไงก็โดน 100% ครับอาชีพต่อไปครับสุดยอดอาชีพ Pilot ผมเนี่ยเบียวสุดๆเลยแต่หาวิธีการเล่นมันไม่ได้เลยครับจนดันใหม่ Palette of Ghost เข้ามาก็เอาไว้ลงโซโล่เท่านั้นแต่พอมีอาชีพใหม่เข้ามาพี่เหมานะครับหรือหลิวเหมาชิงเนี่ยอาชีพ Pirates ก็ดูมีอนาคตขึ้นมาทันทีเพราะท่าการโจมตีไฟสไตล์หรือท่าจิ้มพิฆาตนั้นโจมตีทะลุเกาะพี่เหมาได้ครับทำให้อาชีพนี้อาจจะมีการเห็นวิ่งกันเยอะขึ้นใน 6-6 นะครับไว้ตัดบอลโดยเฉพาะอาชีพนี้เป็นการโจมตีพื้นฐานที่ไม่ใช่ AA นะครับแต่จะเป็นการออกสกิลโจมตีต่อเนื่อง4ท่าวนไปเรื่อยๆคือ White Star Wind ต่อด้วย Flower Snow และ Moon ครับต่อให้มันดูเป็นการโจมตีที่ติดคีย์ข้อก็ตามแต่มันเป็นสกิลนะครับดังนั้นต้องคิดฮิตเรทก่อนและถ้าโจมตีโดนจึงค่อยคิดคริติคอลครับถ้าโจมตีหลักพวกนี้ทั้ง4ท่าเนี่ยนะครับไม่มีสกิลฮิตครับคือการรำ4ท่าต่อเนื่องต่อให้ตีโดนก็ต้องพึ่งพาฮิตเพื่อนๆเลยเต็มๆครับแต่ถ้าไฟสไตล์นะครับที่เอาไว้ตัดบอลโดยเฉพาะมีสกิลฮิตที่สูงมากสูงถึง 1.25 ครับคือฮิตมีเท่าไหร่เบิ้ลไปเลย 125% หรือราวๆ 2.25 เท่านะครับทำให้สมมุติว่าเพื่อนๆจะโจมตีคนที่ฟรีสูงมากๆเช่นโลกมีฟรี 1,400 เพื่อนๆมีฮิตแค่630เพื่อนๆก็โจมตีโดนแล้วครับ
หรือพวกสายถือบอลซับที่ฟรีสูงมากๆถึง 1,200 เพื่อนๆก็ใช้ฮิตแค่540เพื่อนๆก็โจมตีโดน 100% แล้วครับทำให้ท่านี้น่าสนใจมากๆส่วนท่ามูนไลท์แดนท่าฟันกระจายรอบตัวโจมตีหมู่มีค่าสกิลฮิตอยู่ที่ 0.25 ครับคือโบนัสฮิตเพิ่มไป 25% นั่นเองพวกท่าดีบัฟต่างๆไม่ว่าจะเป็น Bright Mirror Breaking Dawn โจมตีโดนโดยไม่สนค่าฮิตนะครับมีทริคนิดนึงครับคือการใช้ท่า Breaking Dawn จะทำให้การโจมตีของเราเนี่ยที่โจมตีฝ่ายตรงข้ามที่ติดท่าดีบัฟนี้จะไม่โดนสะท้อนไม่คิดค่าหลบหลีกไม่สนเกาะทะลุท่าอมตะนะครับเลยเป็นคอมโบไว้ตัดพี่เหมาตัดเฮล่าที่ถือบนโดยเฉพาะครับคือดีบัฟท่านี้ก่อนแล้วตามด้วยไฟสไตล์ฝ่ายตรงข้ามก็โดนแน่ๆครับอาชีพต่อมานะครับคืออาชีพคลาสสิกเลยครับเห็นคนเล่นใน66ในซีซั่นที่แล้วบ้างปะปายนะครับเอามาเคาน์เตอร์เมตาก็คืออาชีพธนาทอสของเรานั่นเองครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทุกท่าการโจมตีมีสกิลฮิตทั้งหมดทุกสกิลเลยครับเริ่มตั้งแต่ท่า Heavy Low ท่า Basic ที่ถ้าเพื่อนๆมีรูนจะทำให้ทุกการโจมตีด้วยสกิลหลักคือการโจมตีในแต่ละเฟสเนี่ยท่า Heavy Low จะออกเองโดยอัตโนมัติครับท่านี้มีสกิลฮิตอยู่ที่ราวๆ 0.6 ครับคือโบนัสฮิตบวกไป 60% ครับแต่ที่น่าสนใจคือท่าหลักครับการลำทั้ง4เฟสไล่ตั้งแต่เฟส1 Calamity เฟส2โดดลบพื้นเฟส3หายตัวสับรัว Demonic Dance นะครับและเฟส4 Finish Move มีสกิลฮิตเท่ากับ1ทั้งหมดคือเหมือนเบิ้ลฮิตไปเลย2เท่าครับเพื่อนๆมีฮิตแค่ประมาณ500เนี่ยก็โจมตีโดนคนที่ฟรี 1,000 แล้วครับจะโจมตีโลกที่ฟรี 1,400 ก็ใช้ฮิตแค่720เท่านั้นเองก็โดน 100% แล้วครับทำให้การบิวฮิตของอาชีพธนาทอสเนี้ยง่ายมากๆเลยเพราะเพื่อนๆเนี่ยเอาฮิตแค่ตามฟรีของเมตาขณะนั้นแล้วหาร2นะครับว่าฟรีเมตาขณะนั้นเป็นเท่าไหร่ทำให้ธนาทอสสามารถเร่งดาเมจได้เยอะมากเพราะไม่ต้องพึ่งพาฮิตครับอาชีพต่อมาคือแรดกริซี่หรือวากิลี่นั่นเองครับถึงแม้อาชีพนี้จะไม่ค่อยนิยมแล้วใน66นะครับเนื่องจากการเข้ามาของสกิลลีกท่า Harvester ทำให้เกาะวากิลี่ที่หนาๆโดนโจมตีทะลุได้จากถึกกลายเป็นละลายได้อย่างง่ายดายครับแต่ก็ยังเป็นอาชีพที่จำเป็นในกิลด์วอร์อยู่เป็นกองหน้าปะทะเพื่อรับตีนแทนเพื่อนๆครับแต่อาชีพนี้น่าสงสารมากๆเลยครับเพราะทุกท่าการโจมตีไม่มีสกิลฮิตเลยครับไม่ว่าจะเป็น Blade of Order ท่าปาขนนะครับท่า Divine Verdictที่โดดเข้าไปใส่โจมตีหมู่นะครับหรือท่าสุดท้ายครับเปิดอัลติ Spirit Summoning เปิดวงเรียกนางฟ้าทุกท่าครับสกิลฮิตเป็น0เช่นเดียวกันหมดเลยครับทำให้อาชีพนี้ถ้าจะเล่นในกิลวอร์หรือ66เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีฮิตที่สูงมากถึงจะโจมตีโดนนะครับทำให้การบิวต้องระวังการอัพค่าเด็กและของการ์ดเพิ่มฮิตดีๆครับลงมากไปก็ไม่แรงไม่ถึงลงน้อยไปก็โจมตีไม่โดนครับเพื่อนๆต้องปรับค่าฮิตตามทีมที่เจอและทีมของเราที่เล่นครับผมอาชีพต่อมาครับอาชีพเฟนเลียครับเป็นอาชีพที่ดาเมจกายภาพใช้ใน66เป็นที่นิยมกันพอสมควรเลยครับในวอลก็เป็นดาเมจที่แรงเอาเรื่องอยู่อาชีพนี้ได้เปรียบตรงที่การโจมตีหลักเป็น AA และ Critical ครับอีกทั้งต้องอัพเด็กสูงมากๆอยู่แล้วครับเพื่อรีดดาเมจทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องการโจมตีไม่โดนครับยังไงก็ได้ซอยยับๆแน่ๆเพราะติดคีครับอย่างไรก็ตามครับสกิล2ท่าที่เป็นท่าโจมตีหลักคือ Whoop Absolute ผมไม่มีใครใช้นะครับที่เรียกหมาไปกัดไม่มีสกิลฮิตนะครับและท่า Moon Shadow Barb ที่ม้วนตัวไปข้างหน้าได้ยิงธนู3ดอกกระจายเป็นรูปพัดออกไปโดนกลุ่มศัตรูด้านหน้าก็ไม่มีสกิลฮิตเช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามครับถ้าม้วนตัวไปข้างหน้ายิงติดคริเนี่ยจะโดน 100% ไม่สนฟรีนะครับมันไม่ได้คิดแบบสกิลของไคลิดท่านี้จะคิดคิติคอลแบบการโจมตีปกติเลยครับคือโดนแน่ๆ 100% ทำให้อาชีพเฟนลิวนี้นะครับแทบไม่สนใจค่าฮิตเลยครับไปบิวดาเมจดันรัวๆได้สบายเลยครับทำให้ค่อนข้างอัพได้ง่ายนะครับอาชีพต่อมาครับอาชีพคาลิสเบิร์กครับอาชีพดาเมจกายภาพยอดนิยมใน66ที่แล้วนะครับตัดบอลเฉียบขาดดาเมจรุนแรงสุดๆรัวและเป็นการโจมตีหมู่อีกแต่ที่น่าเศร้าก็คือทุกสกิลการโจมตีของอาชีพนี้ไม่มีสกิลฮิตเลยครับยกเว้นอยู่นิดเดียวครับคือลูกสมุนกี้คาลิสเบิร์ก2ตัวที่เราเสกออกมาถ้ากริมทูธของมันเนี่ยมีสกิลฮิตเท่ากับ1เลยนะครับคือ2เท่าเลยแต่ถ้าอื่นๆคือไม่มีเลยครับดังนั้นเพื่อนๆต้องดูค่าฮิตดีๆนะครับว่าค่าฟรีในเมตาขณะนั้นเป็นเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆต้องดันฮิตให้โจมตีโดนแน่ๆมีทริคนิดนึงครับของการอัพค่าฮิตของคาลิสเบิร์กเนื่องจากการโจมตีของคาลิสเบิร์กมันรัวมากๆทำให้เพิ่มโอกาสที่จะโดนสูงอยู่การอัพค่าฮิตอาจจะไม่จำเป็นต้องดันให้โดน 100% ครับใกล้ๆ 100% เนี่ยสัก 70 80 90% ก็เพียงพอสำหรับตัดฝ่ายตรงข้ามแล้วครับถ้าเราดาเมจเราแรงจริงเพราะการโจมตี5ติ๊กโดน4ติ๊กก็จุกสุดๆแล้วครับ
แต่ถ้าอยากให้โจมตีแรงสุดๆยังไงแชมป์ก็แนะนำให้ดันฮิตให้โจมตีได้มากกว่า 80% ขึ้นไปนะครับจะทำให้ดาเมจที่แรงโดนแน่ๆอีกอย่างการคิดคริติคอลของสกิลคาลิเบอร์จะคิดเหมือนไฮลิทนะครับคือต้องโจมตีให้โดนก่อนถึงจะติดคริติคอลครับทำให้อาชีพนี้พึ่งพาค่าฮิตสูงมากเลยครับเพราะไม่มีสกิลฮิตครับอาชีพสุดท้ายครับไม่ใช่อาชีพฮีโร่อันนี้แถมมาแต่ก็เป็นอาชีพดาเมจกายภาพยอดนิยมสำหรับกิลวอร์ครับคือเบสโซหรือแอสซัสซินนั่นเองครับอาชีพนี้เป็นอาชีพทำดาเมจกายภาพหลักในวอร์เลยครับท่าที่เราใช้ท่าหลักในกิลวอร์คือระเบิดโซหรือโซเดปพาวิตี้ครับท่านี้ไม่มีสกิลฮิตนะครับโกสต์เวฟก็มีสกิลฮิตเช่นเดียวกันครับดังนั้นในวอร์ถ้าเพื่อนๆอยากระเบิดทุกตัวให้ตายหมดทั้งงูทั้งตัวซับฝ่ายตรงข้ามที่มีฟรีสูงเพื่อนๆต้องดันฮิตให้พอๆกับค่าฟรีฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่งั้นระเบิดว่าวครับเขาไม่ตายไม่ใช่เพราะดาเมจเพื่อนๆไม่แรงนะครับแต่เพราะมันระเบิดไม่โดนครับการไม่มีสกิลฮิตทำให้เบสโซพึ่งพาค่าฮิตมากๆเลยครับต่อมานะครับเราจะมาดูกันว่าถ้าเพื่อนๆต้องหาค่าฮิตเราทำจากตรงไหนได้บ้างอันไหนที่คุ้มทำอันไหนที่ไม่คุ้มทำถ้าเพื่อนๆดันฮิตแล้วจะหาค่าฮิตได้ประมาณเท่าไหร่อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับท่าฮิตเนี่ยสูตรการคำนวณฮิตพื้นฐานเนี่ยได้มาจากเลเวลของเพื่อนๆคือยืนพื้นคือ170แล้วใช่ไหมครับค่าโบนัสเด็กที่เพื่อนๆมีจากแต่ละอาชีพและของต่างๆที่ฝากไว้ในสมุดก็ให้ค่าฮิตครับทำให้ตัวละครของเพื่อนๆนั้นมีค่าฮิตพื้นฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเราต้องมาหาฮิตเพิ่มเติมเพื่อเราโจมตีฝ่ายตรงข้ามโดนเนี่ยจะหาค่าฮิตเพิ่มเติมได้จากไหนบ้างจริงๆแล้วค่าฮิตหาได้จาก5ส่วนหลักๆนะครับคือ1โมลคอยเอนชานครับหรือออฟแมวนั่นเองให้ค่าฮิตเยอะมากนะครับ 2. อุปกรณ์สวมใส่ครับทั้งของหลักของเงาลีลิกแล้วก็การ์ดที่ใส่ครับส่วนที่3 Icer Monument หรือระบบรูนเก่าครับค่าฮิตที่ได้จากระบบรูนเก่าเนี่ยแต่ละอาชีพไม่เท่ากันนะครับส่วนที่4คือ Attribute Rune คือรูนเม็ดเล็กครับอันนี้ก็มีให้ค่าฮิตอยู่นะครับและสุดท้ายครับสำคัญมากๆเลยนะครับคือสมุดนักผจญภัย Adventure Handbook ครับให้ค่าฮิตมหาศาลครับบางทีเราอาจจะไม่ได้สะสมของลงสมุดผจญภัยทำให้เสียค่าฮิตตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเลยครับเรามาดูกันไปทีละส่วนเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับแชมป์จะขอแนะนำเฉพาะอันที่คุ้มทำนะครับอันที่ไม่คุ้มทำจะขออนุญาตไม่แนะนำครับผมมาดูส่วนที่1กันครับคือออฟแมวออฟแมวในทุกชิ้นเนี่ยจะมีออฟสุ่มค่าฮิตในทุกชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธเกราะประดับหรือแม้กระทั่งเฮดแวร์ฝั่งขวาเลยค่าที่สุ่มได้คือค่าเด็กครับซึ่งแน่นอนเด็กก็จะช่วยเสริมค่าฮิตให้เพื่อนๆได้ด้วยครับแต่การสุ่มค่าเด็กจะออกยากสักหน่อยนะครับค่าฮิตออกค่อนข้างง่ายครับมาดูกันดีกว่าครับที่ออฟแมวค่าฮิตในส่วนออฟแมวที่ให้ค่าสูงสุดของแต่ละฝั่งเนี่ยไม่เท่ากันนะครับของสวมใส่ฝั่งซ้ายพวกโล่เกราะผ้าคลุมรองเท้ารวมถึงประดับและอาวุธเนี่ยจะมีค่าฮิตที่สุ่มได้สูงสุดที่20ครับในขณะที่เฮดแวร์ฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นหมวกหน้าปากหลังหางสุ่มฮิตได้หมดเลยนะครับจะมีค่าสูงสุดที่30ครับทำให้ออฟแมวที่ได้ค่าฮิตเนี่ยถ้าแม็กซ์ทุกอันเนี่ยเพื่อนๆจะได้ค่าฮิตสูงสุดถึง290เลยทีเดียวครับหากรวมออฟแมวที่ได้จากของเงาอีกนะครับเพื่อนๆจะได้ฮิตเพิ่มมาอีกถึง60หน่วยเลยครับทำให้แค่ออฟแมวอย่างเดียวเพื่อนๆจะได้ค่าฮิตสูงถึง350เลยครับในส่วนของออฟแมวค่าเด็กนะครับจะแนะนำแค่ส่วนเดียวเลยครับคือส่วนโล่เพื่อเอาออฟแถว4ที่เรียกว่า Armor Breaking นะครับที่ได้ค่าเพนด้วยออฟนี้จะออกก็ต่อเมื่อเพื่อนๆแรนดอมได้ค่า Dex กับ Strength ครับทำให้ได้ฮิตเพิ่มมาอีก10หน่วยครับส่วนออฟแมวในส่วนอื่นๆสำหรับสายดาเมจกายภาพนะครับเราต้องการออฟ4แถวที่จำเป็นครับดังนั้นค่าฮิตจะเหลืออีกช่องเดียวที่แรนดอมได้ทำให้ค่า Dex เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นครับเพราะมีค่าอื่นที่มันน่าสนใจกว่าเด็กครับดังนั้นการแรนดอมให้ได้เด็กในส่วนอื่นๆอาจไม่ค่อยเหมาะสมครับในส่วนของไอเทมสวมใส่จะมีไอเทมหลักยอดนิยมที่ทำให้เพื่อนๆสวมใส่และได้ค่าเด็กอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับเด็กก็บวกฮิตครับเช่นเกาะ Curse Armor หรือเกาะ Dragon Blood Armor ที่ได้ค่าเด็กอีก15ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆได้ฮิตอีก15ครับรองเท้า Rune Memorial ที่บวกเพนนะครับเพื่อนๆก็จะได้อีก6ประดับ Original of Void นะครับ Origin of Void เนี่ยจะได้เด็ก8ไอเทมพวกนี้ทำให้เพื่อนดันฮิตเพิ่มได้อีกรวมๆแล้วถึง37หน่วยเลยครับในส่วนของ Headwear นะครับถึงแม้จะมี Headwear อยู่2ชิ้นที่เพิ่มฮิตได้โดยตรงคือหมวกกับหน้าถ้าบวก6แล้วเพิ่มฮิตถึงชิ้นละ100เลยนะครับแต่ก็ไม่แนะนำครับเพราะ2ส่วนนี้ไม่คุ้มกับดาเมจของเพื่อนๆที่หายไปจาก Headwear อันอื่นๆที่เลือกใช้แทนได้ครับ
ใช้ของที่บวกดาเมจโดยตรงดีกว่ายกเว้นว่าฮิตของเพื่อนๆไม่พอจริงๆนะครับก็จะมี 2 ชิ้นนี้ในส่วนหมวกกับหน้าที่จะช่วยเพิ่มฮิตถึง100ครับอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มฮิตเลยคือ Ancient Relic ครับ Ancient Relic ม่วงทุกอันถ้าเพื่อนๆปลดจนมัน Active แล้วเนี่ยจะเพิ่ม Attribute ทุกอย่างที่8ถึง10ครับทำให้เพื่อนๆได้ค่าเด็กเพิ่มขึ้นมาแน่ๆอีก8หน่วยคือหมายความว่าฮิต8หน่วยถึง10หน่วยครับหากเรารวมกันทั้งหมดกับออฟแมวแล้วนะครับตอนนี้ค่าฮิตพื้นฐานจากออฟแมวของสวมใส่และ Ancient Relic ฮิตเพื่อนบวกไปแล้ว400นะครับโดยยังไม่ต้องอัพสเตตัสเลยจะเห็นว่าไม่ยากเลยที่ดันฮิตถึง 1,000 หน่วยจากแค่สตัดพื้นฐานออฟแมวและของสวมใส่ครับและแน่นอนครับการ์ดครับการ์ดที่เพิ่มฮิตยอดนิยมมีแค่2ใบที่แนะนำว่าใส่แล้วคุ้มครับก็คือ1 f i o n y Down ครับใบนี้จะเพิ่มฮิตอีก100และสกิลดาเมจอีก 10% ครับอีกใบที่แนะนำก็คือการ์ดมินิบอสแกลเลียนดาวครับการ์ดใบนี้จะช่วยเพิ่มฮิตอีก50เลยครับและดาเมจลมเพิ่ม 5% ดาเมจต่อมอนสเตอร์ท่าน้ำอีก 20% ครับเป็นการ์ด2ใบที่ใส่แล้วคุ้มเพื่อเพิ่มค่าฮิตอย่างไรก็ตามการเล่นดาวมันอาจจะได้แค่ค่าฮิตนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกอาชีพต้องเลือกดูดีๆนะครับส่วนต่อมาที่เพิ่มค่าฮิตครับคือ Icer Monument หรือระบบรูนเก่าที่เพื่อนๆเวลาอัพอาชีพใหม่ๆเข้ามาชอบลืมอัพกันครับซึ่งณปัจจุบันเพื่อนๆทุกคนคงสามารถกดกันจนเต็มทุกจุดได้อยู่แล้วทำให้ได้โบนัสทั้งจากค่าฮิตและค่าเด็กซ์กันเต็มที่ครับซึ่งแต่ละอาชีพให้ค่าโบนัสจากระบบ Icer Monument ไม่เท่ากันนะครับเช่นอาชีพพ่อค้าได้โบนัสฮิตเยอะมากเลยครับคือ152ทอครับได้ฮิต70 High-Lich ได้66ครับอาชีพ Rat g i z y ที่แต่ละสกิลไม่มีสกิลฮิตเลยแต่ให้โบนัสมาแค่61เองครับธนาทอสได้โบนัสฮิตมา48คาลิสเบิร์กได้โบนัสมา54ครับซึ่งถือว่าเป็นค่าฮิตที่ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับเฉลี่ยแล้วแต่ละอาชีพเนี่ยจะได้โบนัสจากตรงนี้ราวๆ50หน่วยครับส่วนต่อไปครับคือระบบรูนเล็กหรือรูนเล็กสีเหลืองนั่นเองครับจะมีอยู่อันนึงครับที่ให้ค่า Dex ครับและจากสูตรการคำนวณครับที่1 Dex เท่ากับ1ฮิตรูนเม็ดนี้จะให้ Dex 15เท่ากับเพื่อนๆได้ฮิตเพิ่มมาถึง15หน่วยเลยครับและส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายครับก็คือฮิตที่ได้จากสมุดนักผจญภัยครับ Adventure Handbook ซึ่งเพื่อนๆจะได้โดยตรงจากของบางอย่างที่เมื่อปลดหรือฝากจะได้ค่าฮิตครับและบางอย่างที่ปลดหรือฝากจะได้ค่า Dex ซึ่งรวมๆแล้วเพื่อนๆจะได้เด็กเยอะมากๆครับและฮิตเยอะมากๆเลยอาจจะได้เด็กมาถึง10หน่วยฮิตอีก60หน่วยเลยครับถ้าฝากหรือปลดกันแน่นๆอยู่เช่นการ์ดบอสบาโฟเมตครับเพื่อนๆปลดแล้วจะได้ฮิตบวก10ครับการ์ดอัชเชอร์อิคาลัสนะครับถ้าฝากจะได้ฮิต5การ์ดหาง่ายๆหน่อยครับทิปบัคครับถ้าฝากจะได้ฮิตครับการ์ดแมวน้ำซีลคับก็ได้ฮิต5ครับหรือหมวกเครเซนต์แฮร์พินที่คราฟได้ฮิต2หน้า Dark Dancing Max นะครับเมื่อคราฟจะได้ฮิต2เป็นต้นครับในส่วนของการ์ดบางใบจะได้ค่าเด็กก็แน่นอนครับเด็กกับไปเพิ่มฮิตเช่นการ์ดตั๊กแตนล็อกเกอร์ครับเมื่อฝากจะได้เด็ก1การ์ดมินิบอสโวโคดาวครับเมื่อฝากก็ได้เด็ก1ครับการ์ดมินิบอสโทสดาวเมื่อคราฟจะได้เด็ก1เป็นต้นครับการ์ดพวกนี้มีหลากหลายใบเลยครับอย่างที่ฉันบอกไปถ้าขยันทำขยันฝากเยอะๆมันจะได้ฮิตจากสมุดมา 40-60 กว่าหน่วยเลยครับเพื่อนๆบางคนอาจดันได้มากกว่า60ไปจนถึง 7-80 ได้เลยนะครับจากฮิตจากสมุดผจญภัยครับจากการหาฮิตทั้งหมดที่ไม่ได้มาจากการอัพสเตตัสเพื่อเด็กโดยตรงแล้วเพื่อนๆเป็นอาชีพสายดาเมจกายภาพจะสามารถหาได้จากออกแมวสูงสุดถึง360หน่วยจากของสวมใส่ราวๆอีก37 Icer Monument อีกราวๆ50รูนเล็ก15สมุดอีก50บวกจะเห็นได้ว่าเพื่อนๆยังไม่ต้องอัพสเตตัสยังไม่ได้ใส่การ์ดบวกฮิตโดยตรงเพื่อนๆจะหาฮิตเพิ่มได้ราวๆ515หน่วยบวกแล้วนะครับเมื่อรวมกับเลเวล170และพวกเด็กโบนัสอย่างเดียวจากอาชีพอื่นๆอีกราวๆ50ถึง100จะเห็นได้ว่าฮิตพื้นฐานของตัวละครถ้าเราบิ้วมันแน่นๆเนี่ยมันประมาณ7ถึง800หน่วยเลยครับทั้งที่ยังไม่ได้อัพค่าเด็กหรือใส่การ์ดบวกฮิตเลยครับผมพอมาถึงตรงนี้นะครับเราพูดถึงค่าฮิตคืออะไรมาแล้วเราเข้าใจวิธีการคำนวณอัตราการโจมตีโดนครับคือฮิตเรทเราพอทราบว่าจะหาค่าฮิตจากตรงไหนบ้างแล้วเราก็มาถึงคำถามสำคัญมากๆครับว่าถ้าเราต้องบิ้วตัวละครดาเมจสายกายภาพของเราเนี่ยเราควรมีค่าฮิตเท่าไหร่ย้ำอีกครั้งนะครับค่าฮิตสายเวทไม่ได้ใช้นะครับและดาเมจ AA สายคริก็ไม่ได้ใช้ครับเราเน้นที่การบิ้วดาเมจสายกายภาพที่ใช้สกิลเป็นหลักนะครับหลังจากนี้จะมีอีก4ประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการบิ้วตัวละครเพื่อนๆครับคือเราต้องการฮิตเท่าไหร่กันแน่และถ้าเราต้องเลือกระหว่าง Ancient Relic
เจ้าลีลิกที่ชื่อว่า Golden Spirit Boat ที่ทำให้เราโจมตีไม่พลาดเป้าไม่สนฟรีเทียบกับลีลิกอื่นๆจำเป็นแค่ไหนเลือกใช้อย่างไรครับต่อมาครับถ้าเราต้องเลือกออฟแมวระหว่างฮิตกับเด็กเราเลือกค่าไหนดีและสุดท้ายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับว่าจริงๆแล้วฮิตที่เหมาะกับการเอาไปเล่น PVP 66 Guild War แต่ละอาชีพควรมีฮิตเท่าไหร่กันแน่อ้างอิงจากเมตาปัจจุบันนะครับก่อนอื่นเลยครับเรากลับมาทบทวนค่าฮิตกันก่อนสูตรฮิตเนี่ยนะครับค่าฮิตพื้นฐานมาจากเลเวลการอัพสเตตัสค่าเด็กค่าโบนัสเด็กและฮิตจากของสวมใส่รูนการ์ดสมุดนักผจญภัยครับทำให้ตัวละครมีค่าฮิตพื้นฐานอยู่แล้วแต่ตัวละครของเพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่ถ้าของแน่นๆสมุดแน่นๆค่าฮิตพื้นฐานของเพื่อนๆจะราว 450-700 หน่วยซึ่งสูงมากๆครับต่อมาเรามาดูอัตราการโจมตีโดนคือเอาฮิตเราไปบวก80แล้วไปลบฟรีฝ่ายตรงข้ามแต่ง่ายๆมันออกจะ over simplify นิดนึงนะครับเพราะไม่ได้คำนวณสกิลฮิตแต่คิดง่ายๆเอาสะดวกคือฟรีฝ่ายตรงข้ามเท่าไหร่เราเอาฮิตเท่ากับฟรีที่เรามีโอกาสโจมตีโดน 80% ดังนั้นเราต้องมีฮิตบวกเข้าไป20จะทำให้เราโจมตีโดน 100% ครับการอัพค่าฮิตเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าตัวละครของเราเน้นเอาไปทำอะไรจะเห็นได้ว่าฮิตที่ต้องการที่ทำให้ฮิตเรทเป็น 100% คือค่าเท่าไหร่อันแรกครับลงดัน PVE ล่าบอสจะเห็นได้ว่าค่าฟรีของบอสแต่ละตัวนั้นต่ำเตี้ยเรียดินมากๆครับบอสปลาหมึกนะครับในดันแป้งใหม่หรือดันลอสไอโซมีค่าฟรีแค่500ครับแปลว่าเราต้องการค่าฮิตแค่520ก็โจมตีโดน 100% แล้วครับถ้าเราล่าบอสวอยบอสดาร์คเซเลนนะครับมีค่าฟรีแค่274เราต้องการฮิตแค่294เราก็โจมตีโดน 100% แล้วครับในส่วนเพื่อนๆที่ล่าบอสกระดานนะครับเจ้าบอสแมวมีค่าฟรีแค่382ดังนั้นเราต้องการค่าฮิตแค่402เราก็มีฮิตเรทที่ 100% แล้วครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราบิวตัวละครดาเมจสายกายภาพเราไม่ต้องการฮิตเลยครับในการล่าบอสลงดันเพราะค่าฮิตพื้นฐานจากเลเวลและโบนัสเด็กรูนเล็กรูนเก่าสมุดรวมๆกันแล้วฮิตเราก็เกินค่าหลบหลีกของบอสเหล่านี้แล้วครับสรุปได้เลยล่าบอสลงดันทำกิจกรรมไม่ต้องไปดันเด็กเลยครับไม่ต้องไปดันฮิตเน้นดาเมจเพียวๆเลยครับยังไงก็โจมตีโดนครับมาดูคอนเทนต์ต่อมาคือ Guild War ทั้ง WOE WOC ในส่วนของอาชีพที่มีค่าหลบหลีกสูงเน้นหลบหลีกมากๆเช่นโลกก็ไม่เป็นที่นิยมใน Guild War นะครับดังนั้นจะมีอาชีพเดียวครับที่เน้นฟรีหรือหลบหลีกสูงคืออาชีพงูดาเมจเวท AA สุดโหดครับซึ่งบางคนแอดก็เน้นฟรีนะครับแต่ผมขอโฟกัสไปที่งูเป็นหลักงูที่เน้นค่าหลบหลีกสูงเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากแพทที่แล้วนะครับผมเปิดว่ามีไฟล์ข้อมูลที่สำรวจกันไว้ว่าเพื่อนๆที่เล่นอาชีพงูเฉลี่ยในวอลมีค่าฟรีเท่าไหร่และในปัจจุบันพอมีระบบ Memory ที่ใส่ในอาวุธและประดับฟรีที่เพื่อนๆเห็นในตารางเนี่ยต้องบวกเข้าไปอีก60เลยนะครับจะเห็นได้ว่าค่าหลบหลีกเฉลี่ยของงูเนี่ยจะอยู่ราวๆ 1,100 และสูงสุดราวๆ 1,200 นิดๆครับดังนั้นอาชีพที่เป็นดาเมจสายกายภาพในวอลจะต้องมีฮิตสูงถึง 1,200 บวกถึงจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่เล่นอาชีพงูโดนครับเช่นแอดวาไม่มีสกิลฮิตเลยนะครับทำให้เพื่อนๆต้องดันฮิตให้ได้ 1,220 ขึ้นไปเพื่อให้ดาเมจแรงๆของเพื่อนๆเนี่ยโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามและเอางูลงครับในส่วนของ66หรือ PVP การอัพค่าฮิตขึ้นอยู่กับเมตาเกมในขณะนั้นครับว่าเพื่อนๆใช้อาชีพอะไรมาโลมมาซับมาถือบอลในส่วนของการโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่เป็นดาเมจกายภาพฮิตไม่ต้องเยอะมากครับยังไงก็โจมตีดาเมจกายภาพโดนแต่ถ้าเพื่อนๆจะโจมตีดาเมจตัวสายซับหรือโลมหรือถือบอลที่อัพ AGI และทำสายฟรีหรืองูใน66นะครับค่าฟรีปกติจะอยู่ราวๆ 900 ถึง 1,000 แปลว่าฮิตของเราเนี่ยควรมีตั้งแต่ 920 ขึ้นไปถึงประมาณ 1,000 ก็พอสู้ได้แล้วครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอโลกที่บางตัวสามารถดันค่าฟรีไปจน 1,300 หรือบางทีเจอ 1,400 เลยเนี่ยดาเมจเราต้องมีฮิตสูงถึงระดับนั้นคือ 1,300 ถึง 1,400 ซึ่งบอกเลยครับถ้าเอาฮิตเพียวๆไม่โดนแน่ๆเราต้องพึ่งสกิลฮิตครับมองง่ายๆครับถ้าเราได้เล่นทอค่าสกิลฮิต Trial of Storm หรือผ่าหมู่คือ 0.5 แปลว่าฮิตที่เราต้องใช้ในการผ่าหมู่ให้โดนตัวละครฟรี 1,400 เราต้องมีฮิตราวๆ 946 ครับดังนั้นเอาจริงๆทอควรมีฮิตราวๆ 920 ถึง 940 ให้มีอัตราการฟ้าผ่าหมู่เนี่ยโดนราวๆ 80% ถึง 100% ครับซึ่งจากตัวเลขการหลบหลีกนี้ยากมากที่ดาเมจสายกายภาพจะดันฮิตไปให้ชน 1,420 ดังนั้นเพื่อนๆต้องวางแผนดีๆนะครับว่าอาชีพที่เราเล่นมีสกิลฮิตหรือไม่
ถ้ามีฮิตเราลดลงมาได้ประมาณเท่าไหร่กับสกิลที่เราใช้ประจำแต่ถ้าอาชีพที่ไม่มีครับอย่างเช่นคาริสเบิร์กนะครับไม่มีสกิลฮิตเลยเราต้องดันฮิตขึ้นไปสูงมากๆหมายความว่าเราต้องเทรดออฟหรือแลกกันกับดาเมจที่หายไปซึ่งทำให้ประสิทธิภาพการตัดตัวละครอื่นๆอาจลดลงครับโดยสรุปครับการอัพฮิตใน66ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เล่นและตัวละครที่เราต้องเจอครับไม่มีตัวเลขกลมๆให้เพื่อนๆเลือกไม่ดันฮิตสกิลของเรายิงไม่โดนแน่ๆแต่ต้องดันฮิตให้ถึง 1,100 ถึง 1,200 เนี่ยบางทีก็เทรดดาเมจออกไปเยอะเหมือนกันครับให้เพื่อนๆในทีมคนอื่นเช่นดาเมจสายเวทหรือโจมตี AA พวกเฟนริวเนี่ยมาเก็บแทนอาจจะดีกว่าครับหัวข้อต่อไปที่สำคัญกับการบิลด์นะครับคือการเลือก Ancient Relic ครับ Relic ที่แนะนำเนี่ยคือ Golden Spirit Bolt ครับเอฟเฟกต์ของ Relic นี้เวลาปลดแล้วเมื่อโจมตีด้วย AA สกิลสายกายภาพจะไม่สนใจค่าหลบหลีกของฝ่ายตรงข้ามคือโดนแน่ๆ 100% ครับสำหรับ PVE ไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องใช้ Relic นี้นะครับเพราะอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเรายิงยังไงก็โดนครับไปใช้ Relic ธาตุเพิ่มดาเมจดีกว่าครับ Relic นี้ถ้าต้องใช้เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็น Guild War ครับที่พอ War สเกลใหญ่ Relic สำคัญพวกมองมุดกันตายอาจไม่ได้ Impact มากนักสำหรับดาเมจสายกายภาพนะครับRelic นี้เลยจำเป็นมากสำหรับอาชีพพวก Lat Greasy ที่ไม่มีสกิลฮิตเลยถ้าไม่ใช้ Relic นี้ยากมากที่จะดันฮิตให้เปิดวงแล้วโดนตัวละครที่ค่าหลบหลีกสูงๆพวกแอดพวกงูทำให้ Impact เวลาปะทะของเราลดลงคือยิงแอดยิงงูไม่โดนนะครับอีกอาชีพหนึ่งเลยคือแอดถ้าระเบิดโซของแอดนั้นรุนแรงก็จริงแต่ไม่มีสกิลฮิตนะครับทำให้แอดต้องดันฮิตสูงมากๆและอาจทำให้ดาเมจระเบิดลดลงมากถ้าเอาไปดันฮิตการมีลิกนี้จะช่วยให้บิวตัวละครได้ง่ายขึ้นมากครับและให้แอดเนี่ยให้เสกดิสเปลพระเฟดอมตะก่อนเข้าไประเบิดในวงตอนวอลแล้วระเบิดโดนแน่ๆด้วยดาเมจแรงๆน่าจะ Impact มากกว่าครับสำหรับ66ลีลิกนี้ถ้าเลือกใช้เพื่อนๆจะเสียลีลิกสำคัญหลายอันเลยครับสำหรับดาเมจสายกายภาพไม่ว่าจะเป็นลีลิกบองมุดลีลิกกันตายขวานซีหรือลีลิกกันลมทำให้ลีลิกนี้ขึ้นกับทีมของเพื่อนๆเลยครับและส่วนใหญ่ใช้ไว้แก้เกมมากกว่าเช่นถ้าเพื่อนๆเจอทีมที่คิดว่าฟรีสูงแน่ๆเช่นมีงูพร้อมโลกยังไงก็ต้องยิงให้โดนการใส่ลีลิกนี้ในสมุดสักอันทำให้ดาเมจของเราโดนแน่ๆในทางตรงกันข้ามครับถ้าทีมเราใช้3ดาเมจมีดาเมจเวทอยู่ตัวมีเฟนริวแล้วเราเป็นดาเมจกายอีกตัวเพื่อนๆอาจไปใช้ลีลิกอื่นอาจเหมาะกว่าเพราะให้ดาเมจเวทและเฟนริวมาเก็บตัวฟรีสูงๆดีกว่าครับดังนั้นลีลิกนี้จะเลือกใช้สำหรับ66ขึ้นอยู่กับทีมของเพื่อนๆและสถานการณ์ทีมที่เพื่อนๆเจอครับต่อมาครับคือค่าเจ้าปัญหาเลยครับเวลาออฟแมวเนี่ยเพื่อนๆมีคำถามกันมามากเลยว่าเอาเด็กหรือเอาฮิตโดยตรงเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าค่าเด็กทำอะไรได้ทุกๆ1เด็กจะเพิ่ม1ฮิตแต่จริงๆแล้วในโค้ดของเกมมันมีโบนัสซ่อนอยู่นะครับคือทุกๆ5เด็กเพื่อนๆจะได้1 Attack ครับถ้าเพื่อนๆเป็นสายกายภาพที่ดาเมจหลักมาจาก Strength นะครับถึงจะได้โบนัสนี้และการออฟแมวนั้นเด็กจะได้ค่าสูงสุดในแต่ละส่วนคือ10หมายความว่าการอัพออฟแมว Max เพื่อนๆจะได้เด็ก10ทำให้เท่ากับฮิต10และ2 Attack ครับในทางตรงกันข้ามออฟแมวเนี่ยฮิตจะมีค่าสูงสุดที่อุปกรณ์ฝั่งซ้ายและอาวุธอยู่ที่20เลยครับในขณะที่หน้าฝั่งขวาจะให้ค่าสูงสุดถึง30ฮิตเลยครับดังนั้นดาเมจสายกายภาพที่ใช้ Strength เป็นค่าโจมตีหลักหรืออาวุธระยะใกล้นะครับออฟแมวเอาฮิตเลยคุ้มกว่าครับดันค่าฮิตได้ดีกว่าค่า Dex แน่ๆในทางตรงกันข้ามครับถ้าเป็นเพื่อนๆเป็นดาเมจกายภาพโจมตีระยะไกลเอา Dex คุ้มกว่าครับเพราะได้ดาเมจด้วยและฮิตยังไงเพื่อนๆก็โจมตีโดนครับมาถึงหัวข้อสุดท้ายของการพิจารณาเพื่อการบิวตัวละครของเพื่อนๆนะครับคือโดยสรุปแล้วเนี่ยเราต้องอัพฮิตไปเท่าไหร่แน่เลือกอัพสเตตัสยังไงปรับของยังไงก็ตามครับการอัพฮิตไม่มีตัวเลขตายตัวที่ว่าเอาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แต่ถ้าจะแนะนำแบบสรุปง่ายๆก็ขอสรุปดังตารางนี้เลยครับเพื่อนๆที่ล่าบอสลงดันล่าบอสวอยเอาแค่เกิน500ก็พอครับเหลือโดนแน่นอนไม่ต้องไปดันเด็กซ์ครับไปดันค่าอื่นดีกว่าในส่วนของ66ไม่ควรน้อยกว่า920ครับแต่ถ้าดันถึง1020จะดีมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆดันไม่ถึง1020แล้วต้องเอาของดาเมจออกเยอะเช่นไปอัดเด็กจนต้องลดวิดสเตรนท์หรือต้องปรับการ์ดเยอะเพื่อเน้นค่าฮิตแนะนำว่าอย่าไปดันเลยครับให้เพื่อนๆดาเมจสายเวทหรือ AA มาคอยเก็บตัวละครฟรีสูงๆดีกว่าหรือเพื่อนๆจะเซฟสมุดใส่ลิลิกไม่สนฟรีและอัดทุกอย่างไปที่ฮิตมันไม่คุ้มครับลิลิกไม่สนฟรีเลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าใน
ในส่วนของกิลวอร์เพื่อนๆต้องดันฮิตจริงๆดันแบบสุดๆไม่งั้นไม่โดนครับพวกงูแอดถือเป็นดาเมจหลักเลยหลบหลีกกันสูงจริงๆถ้าไม่มีค่าฮิตยังไงก็ไม่โดนครับแต่ถ้าเพื่อนๆดันไม่ไหวลิลิกไม่สนฟรีเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเรามาสรุปสาระสำคัญของค่าฮิตและฮิตเรทหรืออัตราการโจมตีโดนกันครับค่าฮิตจำเป็นต่อตัวละครสายดาเมจกายภาพที่เน้นการใช้สกิลเพื่อให้สกิลยิงโดนครับในส่วนของตัวละคร AA สายครินะครับและตัวละครดาเมจสายเวทไม่จำเป็นต้องใช้ค่าฮิตครับถ้าเพื่อนๆใช้ลิลิกไม่สนการหลบหลีกไม่จำเป็นต้องดันค่าฮิตหรืออัพเด็กเลยนะครับเอาไปลงแอททริบิวต์อื่นๆเพื่อเพิ่มดาเมจดีกว่าครับค่าฮิตที่แนะนำแบบสรุปสั้นๆง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับว่าบิวเพื่อนๆนั้นเอาไปล่าบอสลงดันก็เอา500พอครับเอาไป66กลางๆก็ไม่ควรต่ำกว่า920ราวๆนั้นกำลังดีครับในส่วนของกิลวอร์ยังไงก็ต้องดันให้เกิน 1,100 ครับยิ่งเกินไปเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าไม่ไหวก็ใส่ลิลิกไม่สนฟรีดีกว่าครับและสุดท้ายเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการทำให้ติดคลาวคอนโทรลหรือ CC เช่นพวกหลับหินสตันหรือฟีดจะทำให้มีอัตราการโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามที่ติดสเตตัสนั้น 100% เลยครับดังนั้นเฮดแวร์ที่แจกสถานะเช่นหมวกหลับหลังหลับหางฟีดปากสตันอาจจะช่วยให้เราสามารถโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้โดนแน่ๆครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปวิเคราะห์เจาะลึกในซีรีส์ Fundamental Series ในส่วนของค่าฮิตและการคิดฮิตเรทนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการบิวตัวละครของเพื่อนๆครับและหากมีข้อผิดพลาดประการใดฉันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้หรืออยากให้ช้ำทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบอกกล่าวกันมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับยินดีมากๆแต่ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนะครับสุดท้ายขอฝากช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้แชมป์ทำคลิปมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆต่อไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆคนมาเข้าใจกลไกของเกม ROM ที่เรารักกันมากขึ้นครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆสามารถบิวตัวละครให้เก่งขึ้นเล่นเกมสนุกขึ้นนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเกม ROM จากช่องเล่นเกมกับลุงนะครับผมวันนี้แชมป์ขอลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ